ไปเรียนวิชาเพลงดาบเพลงเพลินพี่เรียนไม่รู้เรื่องเลยตัวไหนรู้ไหมแต่ว่าพี่คิดถึงแต่แพรคนเดียวตายแล้วคุณเล็กคุณเล็กมาพูดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยคะถ้าเปรียบได้นะแพรพันก็เปรียบเหมือนคนใช้ภายในบ้านแล้วคุณเล็กมาทำแบบนี้หากว่าคุณลุงคุณป้ารู้เข้าคุณเล็กอาจจะเดือดร้อนได้นะคะแพรอย่าด้อยค่าตัวเองว่าเป็นเด็กในบ้านแบบนี้มันไม่ดีเลยนะรู้หรือเปล่าเพราะว่าความสวยของแพรมันทำให้ข้าต้องหลงรักแล้วก็คิดถึงแต่แพรพันคนเดียวเท่านั้นคุณเล็กพูดจริงๆหรอคะว่าคุณเล็กรักแพรจริงๆคุณเล็กไม่ได้หลอกแพรใช่ไหมคะแพรตอนนี้ก็องค์กษัตริย์เทพบนเทียนแต่ฉันไม่เคยคิดที่จะเลียนเกียรติเลยถ้าหากว่าคู่ชีวิตของฉันจะเป็นผู้หญิงที่ไร้ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้ร่ำรวยหรือว่าเป็นแค่คนใช้ภายในบ้านที่มีชื่อว่าแพรพันฉันก็ดีใจและก็ภูมิใจมากๆแล้วนะคุณเล็กพูดจริงๆขอบคุณมากเลยนะคะคุณเล็กที่คุณเล็กไม่รังเกียจคนอย่างแพรขอบคุณมากเลยนะคะไม่เป็นไรหรอกแพรในวันนี้ที่ฉันมาฉันนอนไม่หลับเลยนะเพราะฉันหลับตาทีไรก็เห็นแต่ใบหน้าของแพรพันคนเดียวเท่านั้นฉันเลยต้องมาหาเธอเพื่อฝากใจทั้งใจเรียกเธอครับพี่น้องฝากใจให้น้องปองรักใหม่กับนะคุณแทนเคยมีแฟนแล้วร้องหัวใจที่ร้ายร้อยรั่วไม่บอกต้องช้ำคุณเรียนพูดแบบนี้แพรพันก็จะเชื่อใจ
จะมือ